ถ้าเราขับรถแล้วมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นที่หน้าจอของตัวรถสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือให้ทำแบบนี้นะครับ ตัวอย่างรูปจะเป็นแบบนี้นะครับให้ลูกค้าทำการถอดขั้วแบตออกโดยยกค้างเอาไว้10วินาทีแล้วใส่กลับไปใหม่ลองสตาร์ทรถดูนะครับว่าหายไหมแล้วถ้าทำแบบนี้แล้วยังไม่หายนะครับก็รีบเอารถเข้าอู่ทันทีนะครับเพื่อลดความเสียหายของตัวรถยนต์นะครับ